สติเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นครู สวัสดีครับท่านผู้สนใจฟังธรรมทุกท่าน วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าชีวิตของเราจะอยู่ในฐานะใด เรื่องของความทุกข์ ไม่มีใครหลีกหนีทุกข์ได้ แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือ บางคนจมอยู่ในทุกข์ ในขณะที่บางคนเรียนรู้จากทุกข์แล้วเติบโตขึ้นจากมัน สิ่งที่ทำให้ความแตกต่างนั้นเกิดขึ้น ไม่ใช่โชค ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คือสติ ความรู้ตัวในปัจจุบันขณะนั่นเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สติคือประตูแห่งปัญญา เมื่อเรามีสติ เราไม่ใช่เหยื่อของทุกข์ แต่กลายเป็นผู้เรียนรู้จากมัน ทุกข์ก็เปลี่ยนหน้าที่จากศัตรูกลายเป็นครู ลองสังเกตง่ายๆครับ เวลาที่เราถูกตำหนิแล้วเราขาดสติ ใจจะร้อนทันที ความโกรธ ความไม่พอใจพุ่งขึ้นมา เราพูดแรง ทำแรง ผลคือทุกข์ซ้ำทั้งใจเราและคนรอบข้าง แต่ถ้าในขณะเดียวกันนั้น เรามีสติรู้ทันว่า ตอนนี้ใจเรากำลังร้อนนะ กำลังโกรธนะ แค่รู้ไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบพูดอะไร เพียงรู้เท่าทันอารมณ์นั้น ทุกข์ก็เริ่มคลายตัว เพราะการรู้ทันคือการไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ นี่แหละครับคือจุดที่ทุกข์เริ่มสอนเรา ทุกข์ในชีวิตประจำวันคือบทเรียน ความทุกข์เล็กๆน้อยๆในแต่ละวันเหมือนห้องเรียนที่ธรรมชาติจัดไว้ให้เรา เช่น ความเหนื่อยจากงานสอนให้เราเห็นขีดจำกัดของร่างกาย ความผิดหวังจากคนสอนให้เราเห็นว่าการยึดมั่นคาดหวังนั้นทำให้ใจเราทุกข์ ความเจ็บป่วยสอนให้เราเห็นความไม่เที่ยงของร่างกาย ความสูญเสียสอนให้เรารู้จักวางใจอย่างอ่อนโยนต่อความเปลี่ยนแปลง หากเราไม่มีสติเราจะหนีจากบทเรียนเหล่านี้ แต่ถ้ามีสติเราจะเข้าเรียนในห้องเรียนนั้นอย่างสงบ และสอบผ่านด้วยปัญญาที่เกิดจากการรู้เท่าทัน ตัวอย่างจากชีวิตจริง มีคนเคยเล่าว่า เขาเคยเสียคนที่รักมากที่สุดในชีวิต ในตอนแรกเขาแทบอยากหนีจากโลกนี้ แต่วันหนึ่งขณะนั่งร้องไห้ เขาเริ่มรู้สึกถึงลมหายใจของตัวเอง รู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังเศร้า ไม่หนี ไม่ผลัก ไม่ตัดสิน เพียงแค่รู้ด้วยใจที่อ่อนโยน เขาพบว่าความเศร้านั้นค่อยๆแปลเปลี่ยนจากคลื่นรุนแรงกลายเป็นกระแสน้ำอ่อนโยน ในที่สุดเขารู้ว่าความทุกข์นี้ไม่ได้มาทำร้ายฉัน แต่มาสอนฉันให้รักและเข้าใจชีวิตมากขึ้น นั่นคืออานุภาพของสติครับ มันไม่ได้ทำให้ทุกข์หายไปทันที แต่มันทำให้เรามีที่วางใจอยู่ท่ามกลางทุกข์โดยไม่ถูกกลืนกิน ธรรมะจากพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า สติปัฏฐานเป็นทางสายตรงเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อความพ้นจากทุกข์ เพื่อถึงซึ่งพระนิพพาน ทางแห่งสติคือทางที่เราเดินอยู่ทุกขณะ ไม่ใช่เรื่องของนักบวชเท่านั้น แต่เป็นหนทางของทุกคนที่อยากเปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นครู เปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นปัญญา การฝึกปฏิบัติในชีวิตจริง เริ่มต้นง่ายๆครับ ไม่ต้องรอให้มีเวลาว่าง ไม่ต้องรอไปวัด ตอนตื่นนอนรู้ว่ากำลังลืมตา ตอนเดินรู้ว่ากำลังยกเท้า วางเท้า ตอนกินรู้ว่ากำลังกิน ไม่ใช่กินไปคิดไป ตอนทุกข์รู้ว่านี่คือทุกข์ที่กำลังเกิด เพียงเท่านี้ใจก็เริ่มเรียนรู้ เพราะทุกข์ไม่ได้อยู่ข้างนอก มันอยู่ในใจที่หลงลืมสติ และเมื่อใจเรามีสติ ทุกข์ก็กลายเป็นครูที่ดีที่สุด สรุป สติเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นครู เพราะสติทำให้เราหยุดหลง หยุดหนี และหันกลับมาเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเรียนรู้ทุกข์ก็หมดหน้าที่ที่จะทำร้าย แต่กลับเป็นผู้ชี้ทางให้เราเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง ดังนั้นอย่ากลัวทุกข์ อย่าหนีมัน เพียงแค่รู้ทันและอยู่กับมันอย่างมีสติ แล้ววันหนึ่งคุณจะเห็นว่า ทุกข์นี้เองคือครูใหญ่ที่สอนให้เราเป็นอิสระจากทุกข์ทั้งปวง สติเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นครู ปัญญาเปลี่ยนชีวิตให้เป็นอิสระ ขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ